เมื่อกี้เนี่ย กางแขนจะลงเลย เมื่อกี้เนี่ยกูกะให้นนท์ลงน้ำเลย ลงไปก็ได้ ให้เอาเชือกมาเกี่ยวเนาะ ไอคนที่มาเขาสื่อเมื่อวานว่าเดี๋ยวโดนว่าแง่มึงก็บอกว่าฆ่าหัวตายไปยืนอยู่หลังใครจะลงไปอ่ะทำบ่วงห้อยเกี่ยวคอขึ้นมาดีเด็ดร้ายยังโอ้ก็วิ่งไปสะตื่นเลยอ่ะต้องคดีเด็ดเรื่องนี้แต่เราก็วิ่งไปหาตำรวจ เดี๋ยวตอนลืมตาขึ้นมา ไอ้งู